ดีครับพบกับผมนะครับขับเด่นรถดำซิ่งกำอยากเชื่อจันครับเจอนี่ครับรอครับคันนี้ผ่านมาก็เคยเจอแล้วรอบหนึ่งวันนี้ก็อยู่ที่บ้านโคพานเดี๋ยวเราไถเรียด้านดินหน่อยครับคู่หนึ่งมาแล้วครับรถเก่าแต่งรอโอ้83ครับคันนี้เกอร์นี่เต็มรถเลยโอ้สวยมากครับทีมงานอะไรก็ไม่รู้ครับตอนนี้ลำซิ่งนินด่วนก็ถ่ายเหมือนกันครับสวยอยู่ครับแต่มีแมงฝุ่นถ้ามีแมงฝุ่นก็คงจะสวยกว่านี้ครับแล้วรอคันต่อไปมาตอนนี้รถไถกำลังปูทางเข้าอยู่ครับ95เลงกุต้า95เลงนี่ครับนายหน้าอันนี้ก็อยู่บ้านละลุอยู่โคคานไม่รู้ครับโคคานมั้งครับโคมันจากรุ่นกันหรอพี่โน่เขาเนี่ยคันของคายครับรายงานตัวหน่อยพี่โน่หน้าดำครับไฮเทคครับมีพี่โยสมองเลยไม่ใช่ครับปีกนกรุ่นเดียวกันกับผมมีไหมครับวันนี้จะไปทักทายกันหน่อยว่าอันนี้ก็บุรีรัมย์เหรอนี่ก็บุรีรัมย์กันเหรอโบบ้างอีกสายเทอร์โบครับอันนี้มหานครนางรองครับทีมงานมหานครนางรองโอ้รถสวยเนาะมาจากบ้านไหนมาจากบุรีรัมย์เหรอจากนางรอง จากนางรองครับเดี๋ยวโบไหมกันนี่ธรรมดาหรอ ติดครับติดล้อ โบครับล้อพับขับล้อหน้าครับแรงครับคันนี้ใส่เทอร์โบ ถ่ายอะไรครับลง YouTube มีการหันมาถามนะครับว่าถ่ายอะไรครับ สงสัยกลัว อ้าวอันนี้มา อ้าวติ๊กก้าหายไปไหนอ่ะดูคันนี้
นอกรอบเดก้าครับ โอ้เมก้าสีฟ้าครับโอ้ตามกันมายาวเลย ก็จะถอยลำบากนะครับ เพราะว่ารถเยอะติดถนนใหญ่ครับ มาเลยลงมาเลยมีเมก้าด้วยครับ เมก้ามาครับโอ้เมก้าคันนี้สวย มาเลยรถแรง เลยเลย รถแรงมาเลยรถแรง เมก้าครับสวยครับคันนี้ก็วนเท่ากันครับแต่ไม่ค่อยดังเท่าไหร่นั่น มีรถ4 คันนะครับมีรถหนึ่ง โอ้ PR 1แล้วก็เดก้า1แล้วก็เดก้า1 โอ้วิ่งเร็วมากครับเนี่ยรถยางมาต่อย โอ้ติดดังครับมกก๋วยเตี๋ยวครับวันนี้ น่าจะมาจากบุรีรัมย์ครับแบบนี้ครับมกก๋วยเตี๋ยวแรงครับท่อเลดตามด้วยเดก้าโอ้ ท่อเหลียดด้วยโอ้มอเป็นข้างหน้าโอ้เป็นข้างหน้าเที่ยวปากช่องประจำขึ้นขึ้นบนอะไรจากคำนี้ครับจากคำนี้ไป จากคำนี้ครับ ขับไปครับชื่ออะไรครับตามไม่ลองครับลองเที่ยวเหมือนเดิมไม่ครบแล้วเอ้าทำไมล่ะ ตอนนี้ก็หยุดงานแล้วครับ มันจบก่อนมันเลย20ครับฮะมันขึ้นมาแล้วดิตายแล้วเอามันจบตรงนี้มันจบก่อนก็จบเลยดิมันเหลืออยู่ตรงนี้อีก5-6 เที่ยวที่ไหนไปลงในบ้านให้เขาไปบ้าน ขอเสียงหน่อยครับ ขอเสียงหน่อย เสียงนองครับ จากแคมป์นี้ครับ ไปดิก้าฮันเลมครับ คันนี้น่าจะเดิมๆครับท่อเดิม ไม่วนไม่อะไรครับแต่งสวยไว้ก่อนครับ ไม่เน้นท่อครับ เงินงานเอาเลยครับขายหน้าบอกใส่โฟครับตามโฟนอะไรทำจักรอะไรทำเมียงอีสานใต้
ไปแล้วครับตอนนี้ก็สงสัยจะหยุดงานแล้วครับที่สุดท้าย เดี๋ยวขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอตัวขับรถกลับบ้านก่อนครับ เดี๋ยวจะข้ามมืดเอาบ๊ายบายครับ เจอกันใหม่ครับ